เล่ากันว่าในอดีตการนั้นแมวคือครูที่สอนศัพท์วิชาทุกอย่างเกือบทุกแขนงให้แก่เสือยกเว้นแต่วิชาปีนขึ้นต้นไม้เสือจึงเก่งทุกอย่างที่อยู่บนดินแต่อย่างไรเสียแมวนั้นก็ยังอยู่บนที่สูงกว่าเสืออยู่ดีและร่ำไปแมวสอนเสือจับเหยื่อในขณะที่แมวกินเหยื่อจากส่วนหัวไปหางแต่แมวสอนให้เสือตะครุบกินเหยื่อจากหางไปหาหัวเผื่อไว้ว่าอิ่มแล้วเหยื่อยังมีโอกาสรอดได้บ้างโดยเฉพาะกรณีที่เสือกินคนเผื่อผู้ที่ถูกเสือกัดจะยังมีโอกาสส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้แต่แล้ววันหนึ่งเสือเดินมาเห็นแมวปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างคล่องแคล่วและเชี่ยวชาญเสือเห็นดังนั้นจึงอยากจะทำได้อย่างแมวบ้างเสือจึงอ้อนวอนแมวให้ช่วยเป็นครูสอนให้หน่อยแมวก็ใจดีช่วยสอนให้และปีนโชว์แสดงให้เสือดูและทำตามจนกระทั่งเสือปีนต้นไม้ได้แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อแมวดันเกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหันแมวจึงรีบไปหาที่ไปทำธุระส่วนตัวและเมื่อตัวเองเสร็จกิจธุระแล้วก็ลืมไปว่าตัวเองยังไม่ได้สอนเสือลงจากต้นไม้เลยทางด้านเสือนั้นเมื่อเห็นว่าแมวจากไปละมันรอตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าแม่ว่าจะกลับมาเสือก็รู้สึกโกรธมากๆมันเครียดแค้นและบ่นด่าออกมาดังๆว่าเจ้าแมวตัวดีเจ้ามันแย่มากอย่าให้ข้าลงไปได้นะข้าจะกินให้สิ้นขี้และนี่จึงเป็นที่มาขององค์การที่เวลาแมวมันจะต้องคอยคุ้ยเขี่ยดินเพื่อเอามากลบเพื่อป้องกันเสือจะมาหามันเจอและนี่ก็คือที่มาของคำว่าแมวคือปรมาจารย์ของเสือทุกคนฟังแล้วเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟังก่อนนอนเหมือนกันไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ